สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับโฟคลิปน้าหนุ่ยคุยขยันในคลิปนี้เป็นกระจาดพลาสติกนะครับเป็นกระจาดพลาสติกค่อนข้างหนาหน่อยทีนี้จะนำตัวเนี้ยมาเป็นลักษณะของใช้ในครัวกันนะครับทำเป็นลักษณะของที่เก็บของมีฝาครอบครับใช้ในครัวเรือนจัดระเบียบในห้องครัวกันครับโอเคก็ติดตามชมกันนะครับจากกระจาดพลาสติกครับผม